สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอยากรู้อยากหอมวันนี้กลับมาเจอกับติ๊กอีกแล้วนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่วงอยากรู้ EP ที่2ด้วยค่ะจาก EP ที่แล้วเนี่ยติ๊กได้เล่าเรื่องสั้นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาวัฒนธรรมของกลิ่นหอมไปแล้วคราวนี้ติ๊กขอข้ามขั้นพูดถึงเรื่องราคาน้ำหอมกันหน่อยนะคะเพื่อนๆคะเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมน้ำหอมแต่ละขวดที่เราใช้เนี่ยมันถึงมีราคาแพงแสนแพงแล้วที่มันแพงเพราะอะไรวันนี้อยากรู้อยากหอมจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะเหตุผลที่น้ำหอมหลายๆแบรนด์มักจะมีราคาแพงนั่นอาจเป็นเพราะกระบวนการผลิตค่าความคิดสร้างสรรค์และความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลิ่นนั่นเองค่ะเพื่อนๆเพราะกลิ่นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้แต่กลิ่นก็เป็นสิ่งที่สามารถเติมเต็มและเสริมสร้างบุคลิกภาพหรือสร้างตัวตนให้เราได้เลยนะคะเพื่อนๆทำให้ในกระบวนการผลิตเนี่ยคนที่ผลิตต้องมีความใส่ใจและมีความเข้าใจในกลิ่นเพราะน้ำหอมไม่ใช่เพียงแค่หอมอย่างเดียวเท่านั้นนะคะกลิ่นยังส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของผู้ใช้ด้วยทำให้ผู้ผลิตน้ำหอมแต่ละเจ้าต้องพยายามซอร์ซิ่งหา raw material ที่พิเศษมีเอกลักษณ์มาครอบครองเพื่อผลิตน้ำหอมมาให้เราได้ใช้กันค่ะยิ่งถ้าน้ำหอมตัวไหนที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติเช่นพวกน้ำมันหอมจากเปลือกไม้อุจจาระหรือน้ำมันจากสัตว์แล้วก็ราคาแพงอย่างแน่นอนค่ะเมื่อเราได้รู้แบบนี้แล้วว่าปัจจัยที่เป็นตัวสำคัญกับราคาน้ำหอมนั่นก็คือวัตถุดิบวันนี้ติ๊กจะขอยกตัวอย่างวัตถุดิบบางตัวให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันดีกว่านะคะติ๊กก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่ามันจะแพงได้สักขนาดไหนกันเชียวตัวแรกที่หนุ่มๆหลายๆคนน่าจะชอบและก็หลงใหลกันมากๆนั่นก็คืออูฐค่ะหรือที่ภาษาไทยเรียกว่าไม้กฤษณาไม่ใช่อูฐที่เป็นสัตว์นะคะเพื่อนๆเป็นที่รู้กันว่าอูฐเนี่ยมีราคาแพงมากเลยนะคะและถ้ายิ่งเป็นเกรดพรีเมียมราคาของเขาสามารถทะยานไปถึงราวๆ8,500,000 บาทต่อกิโลกรัมได้เลยนะคะแล้วเพราะอะไรทำไมมันถึงต้องแพงขนาดนั้นด้วยเพื่อนๆคิดว่ามันเวอร์ไปไหมคะคำตอบของเขาก็คือเพราะว่าไม้กฤษณาทั่วไปที่ขึ้นตามธรรมชาติต้องใช้เวลา20หรือ30ปีเลยนะคะถึงจะให้กลิ่นหอมตามมาตรฐานได้ทำให้ในปัจจุบันต้องมีการนำเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยค่ะหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการฉีดสารเร่งความหอมที่เหมาะกับการทำน้ำหอมค่ะเพื่อเป็นการลดระยะเวลาทำให้สามารถใช้งานได้ภายใน 6-8 ปีค่ะผลผลิตที่ได้จากตัวต้นกฤษณาเนี่ยก็มีตั้งแต่รากแกนไม้ผลกฤษณาใบและดอกของมันค่ะแต่สิ่งที่ขายได้ราคาที่ดีมากที่สุดก็คือน้ำมันสกัดจากตัวไม้นั่นเองถือว่าเป็นหนึ่งน้ำมันหอมระเหยที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเลยนะคะมาต่อกันที่วัตถุดิบตัวที่2กันเลยค่ะตัวนี้ก็มีราคาแพงเหมือนกันค่ะนั่นก็คือขี้ของวาฬหรือว่าอ้วกวาฬนั่นเองค่ะเรามักจะเรียกว่าอัมพันธ์ทะเลตัวอัมพันธ์ทะเลจะเกิดได้จากการสำรอกขับถ่ายของวาฬหัวทุยหรือว่าวาฬสเปิร์มนะคะโดยวาฬชนิดนี้เขาชอบกินปลาหมึกมากเลยล่ะค่ะแต่ว่าเขาไม่สามารถย่อยไขมันของหมึกได้ทำให้ไขมันของหมึกที่สลายไม่ได้จะถูกสะสมไว้ที่บริเวณลำไส้ของเจ้าวาฬเนี่ยแหละค่ะจากนั้นก็ถูกขับถ่ายหรือสำรอกออกมาอัมพันธ์ทะเลจะมีลักษณะเป็นก้อนไขมันแข็งๆเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่มีค่าที่สุดในการทำน้ำหอมเพราะว่าหายากมากๆเลยค่ะเพื่อนๆการที่จะได้มาในปัจจุบันเนี่ยต้องรอเจ้าก้อนอัมพันธ์ทะเลลอยตุ๊บป่องมาเกยที่ชายฝั่งเท่านั้นค่ะเพราะในสมัยนี้การล่าวาฬเพื่อผ่าทองไม่สามารถทำได้แล้วนะคะส่วนประกอบของขี้วาฬจะประกอบไปด้วยคอเลสเตอรอลไขมันและแอลกอฮอล์เชิงซ้อนในตอนแรกที่ขับถ่ายออกมาน่าจะมีกลิ่นเหม็นปกติเหมือนขี้เราเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆแต่เวลาผ่านไปมันลอยอยู่ในน้ำทะเลทำปฏิกิริยาทางเคมีกับน้ำทะเลแสงแดดและอากาศทำให้สีของขี้วาฬเปลี่ยนแล้วก็จากที่เหม็นๆกลายเป็นหอมไปซะงั้นกลิ่นของอัมพันธ์ทะเลเนี่ยสามารถดูได้จากสีเลยนะคะเพื่อนๆคือถ้าสีของเขาขาวมากๆเขาก็จะให้กลิ่นที่ดีถ้าสีดำมากก็จะให้กลิ่นที่ไม่ค่อยดีนักดังนั้นนะคะการแบ่งกลิ่นเจ้าอัมพันธ์ทะเลหรือว่าแอมเบอร์กริสเนี่ยเขาสามารถแบ่งออกได้เป็น3แบบก็คือแบบแรก low quality black ambergris
เป็นอัมพันธ์ทะเลที่สีออกค่อนข้างดำหรือสีดำนะคะเป็นอัมพันธ์ทะเลที่มีคุณภาพต่ำถ้าเจออัมพันธ์ทะเลสีนี้ติ๊กแนะนำให้เพื่อนๆโยนกลับไปในท้องทะเลดีกว่าค่ะแล้วก็รอเวลาให้มันเปลี่ยนเป็นสีขาวเพราะว่าเขาจะให้กลิ่นที่ดีกว่าค่ะแบบที่2 Standard Ambergris คุณภาพปานกลางมีสีน้ำตาลหรือสีเทาให้กลิ่นที่ดีปานกลางค่ะและแบบสุดท้าย White Ambergris คุณภาพดีที่สุดราคาแพงที่สุดแล้วก็คาดว่าราคาเนี่ยน่าจะราวๆ 700,000 บาทถึง 1 ล้านบาทต่อกิโลกรัมได้เลยนะคะยกตัวอย่างอีกหนึ่งวัตถุดิบพวกรากไม้ไอริสรูทบัตเตอร์วัตถุดิบเหล่านี้มีราคาแพงมากเหมือนกันค่ะเพื่อนๆได้ยินมาว่าราคาเนี่ยแพงมากกว่า 1 ล้านบาทต่อกิโลกรัมเลยนะคะวัตถุดิบที่ติ๊กเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ล้วนแต่เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในอุตสาหกรรมน้ำหอมระดับไฮเอ็นด์ทั้งนั้นและยังไม่ใช่วัตถุดิบระดับบนของน้ำหอมนะคะที่แพงกว่านี้ก็ยังมีอีกเช่นพวก Sandalwood Oil ทาฮิเทียนวานิลาพวกเนี้ยราคาแพงมากเลยค่ะแพงจนไม่มีราคาที่แน่นอนเลยเอาล่ะและนี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำหอมมีราคาแพงนะคะเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติชมหรือให้คำแนะนำติ๊กนะคะและนี่ก็คือเรื่องเล่าของกลิ่นหอมศิลปะและวัฒนธรรมสำหรับวันนี้ติ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ